มันถ่ายมันต้องแบบไหนตัวประกันพันไม่กระปืนไปเลยดิมายิงไม่เขาก็เทปพันกับปืนมากเลยพันเอียงอย่างเงี้ยไม่ทันแล้วเจจำไว้อย่าพูดเดินไปฟังเสียงไปเขาจะโอเคไปตามมาเดี๋ยวจะช้าเบายิงออกอากาศนี้ยิงไม่ได้แม็กบดลูกบดเปิดไอ้ใหม่เฮ้ย